งสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิค่ะเชิญพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะสาธุ ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านเราก็ได้มาร่วมกันช่วงเวลาที่เราได้กำหนดเอาไว้เพื่อจะปฏิบัติธรรมเริ่มต้นด้วยการฟังธรรมะเล็กน้อยแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมการฟังก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันมีฝรั่งที่เขามาปฏิบัติธรรมหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะส่วนใหญ่ที่เขาได้ใช้แอปการทำสมาธิหรือใช้ YouTube ในการทำสมาธิเนี่ยช่วงแรกๆที่เขามากันมาปฏิบัติธรรมที่วัดเราหรือศูนย์หรือสถานที่ที่เราจัดกรรมฐานเอาไว้เนี่ยก็จะบอกกันว่าถ้าไม่มีการนั่งสมาธิเนี่ยก็จะนั่งไม่ได้อันนั้นก็คือว่าต้องมีการบรรยายแล้วก็ต้องมีการต้องมีการนั่งสมาธิถึงจะนั่งได้ไม่งั้นก็ทำไม่ได้กันอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการบรรยายหรือการนั่งสมาธิเนี่ยก็เป็นการชวนให้เขาทำสมาธิได้นั่นก็คือนึกไปเรื่อยนึกไปตามเรื่องราวที่ผู้บรรยายได้ทำมาผู้บรรยายได้บรรยายอยู่และตัวเองก็ได้ทำไปเรื่อยๆตามที่ผู้บรรยายได้บรรยายนั่นก็คือเท่ากับว่านึกไปเรื่อยตามคำที่ผู้บรรยายได้บรรยายบางทีอันนั้นไม่ใช่เป็นสภาวะที่แท้จริงแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องที่เราได้ฟังแล้วก็ได้นึกคิดคลอยตามไปทำให้เราผ่อนคลายได้แล้วก็พยายามจับตาหรือพยายามฟังดูว่าผู้ที่บรรยายนั้นกำลังจะบรรยายไปในเรื่องไหนไปเรื่องทางไหนเรื่องอะไรอย่างนี้ก็คือที่จริงแล้วเวลาที่เรามาปฏิบัติธรรมถึงจะมีผู้บรรยายเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คือต้องเอาใจมาใส่ใจกับอารมณ์กรรมฐานเป็นหลักก็คือพยายามสมมุติว่าทองฟองยุบก็คือให้เอาใจมาใส่ใจอยู่กับทองฟองยุบไปไม่ให้ใจเนี่ยไปไหลไปกับเรื่องราวอื่นๆหรือว่าลมหายใจก็ให้อยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าออกก็รู้นะการที่เราทำเช่นนี้นี่ก็คือเพื่อไม่ให้ใจเนี่ยไหลไปที่อื่นแล้วก็ใจเนี่ยคอยอยู่กับอารมณ์กรรมฐานส่วนการบรรยายเนี่ยมันก็คือเพียงแค่ว่ากำแพงหรือว่าเป็นอ่าเครื่องมือในการกั้นไม่ให้ไหลออกไปที่เรื่องอื่นฟังช่วงเวลาที่เราทำสมาธิอยู่เนี่ยเช่นสมมติว่ากำลังดูลองท้องพองยุบเนี่ยกำหนดรู้ไปเนี่ยแต่แน่นอนใจโดยความที่เราหมกมุ่นหรือว่าได้เกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอกมาเยอะมันก็ต้องไหลไปในอดีตบ้างอนาคตบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเวลาที่เราความคิดของเราหรือใจของเราไปในอดีตก็ดีอนาคตก็ดีช่วงเวลานั้นน่ะ
เสียงที่เราได้ยินจากผู้บรรยายมันก็จะทำให้เตือนสติว่าเอ๊ะเราเนี่ยกำลังทำสมาธินะนะมันคล้ายๆกับว่ากั้นให้เราช่วยให้กั้นไม่ให้จิตของเราออกนอกเขตการปฏิบัติธรรมนั่นเองก็คือเตือนสติของเราให้รู้ว่าเรากำลังทำสมาธิอยู่อันนี้คือเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจอย่างนี้บางทีเราก็ตามรู้เรื่องสมาธิที่เราได้ทำบางทีก็ตามรู้เรื่องผู้บรรยายธรรมะที่กำลังได้ฟังมันก็เป็นการทำให้ใจของเรานั้นคือเข้าที่เป็นกุศลจิตเข้าที่กับอารมณ์กรรมฐานของเราเป็นเหตุทำให้เกิดสมาธิได้ง่ายการที่จะเกิดสมาธิได้นั้นคือแน่นอนเราก็ต้องมีจิตที่จะไปเกี่ยวข้องมีสติที่คอยเตือนตัวรู้เตือนรู้เตือนเราอยู่ตลอดและสมาธิมันก็จะเกิด ดังนั้นจิตของเราโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็คือไปมาเที่ยวไปเที่ยวมาไม่อดีตก็อนาคตจะให้อยู่กับปัจจุบันนั้นยากพอสมควรการจะให้มาอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะและมีความขันติพอสมควรถ้าไม่มีวิริยะอุตสาหะและขันติเนี่ยใจเนี่ยไปแน่นอนไม่ได้อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ไล่ไปอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือจะทำให้มันมีขึ้นดังนั้นจิตของเราโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็คือแวกไปแวกมากลับไปกลับมาอยู่นั่นน่ะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยๆตามอารมณ์ที่มันมีอยู่ด้วยเหตุนี้การที่เราฟังผู้บรรยายอ่าหรืออยู่ในแบ็กกราวด์เนี่ยก็คือเท่ากับว่าป้องกันไม่ให้ไหลไปเช่นนั้นจะมีสติคอยมาเตือนเราคือสติมาทำงานทันทีสติมาเตือนว่าช่วงนี้เรากำลังทำสมาธินะมีอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ท่านมากำลังบรรยายให้เราเนี่ยเสริมพลังเติมกำลังให้เรานะถ้าช่วงเวลาที่จิตมันไหลไปคิดนั้นปุ๊บก็เสียงได้ยินเสียงของครูบาอาจารย์ที่กำลังบรรยายใจเราก็ตื่นตัวขึ้นมานะสติกลับมาตื่นตัวขึ้นมาทันทีตื่นรู้ทันทีแต่จิตมันก็จะแทนที่จะไหลไปอยู่ในอารมณ์อื่นๆก็จะเกิดความนิ่งสงบมากขึ้นนั่นก็คือเกิดสมาธินั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตก็ดีสติก็ดีสมาธิก็ดีดูเหมือนจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคือมันคนละอันกันจิตกับสติก็เป็นคนละอันกันสติกับสมาธิก็เป็นคนละอันกันสมาธิมันจะเกิดก็เกิดแต่เมื่อจิตเนี่ยคือไม่ไหลไปที่อื่น และสติคอยเตือนเราให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของตนหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่สมาธิมันก็เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ย3ตัวนี้ถึงจะคนละอันกันก็ต้องทำงานร่วมกันการจะทำงานให้มันร่วมกันได้เนี่ยก็คือจำเป็นต้องมีวิริยะอุตสาหะนะคือความเพียรมีความขันติต้องมีด้วยเช่นกันถ้าไม่มีขันติแล้วเนี่ย อารมณ์หรือกิเลสของเราเนี่ยก็จะพาไปให้ที่อื่นทันทีแล้วก็บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ฟังเลยก็ได้บางทีไม่ได้ทำสมาธิเลยก็ได้พาหนีไปทำอย่างอื่นทันทีใจมันก็เลยไปอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ฟังเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเตือนเราอยู่เสมอว่าอ่าเราเนี่ยกำลังทำสมาธินะอย่าให้ใจไหลไปในอารมณ์อื่นๆนะ ให้ตื่นรู้อยู่เสมอนะว่าในปัจจุบันนี้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นสภาวะอะไรเป็นอยู่อย่างนี้ก็คือเกิดให้ทำให้เกิดสมาธินั่นเองอืม
ทีนี้การที่เกิดสมาธิก็เกิดสติเตือนเราอยู่ว่าเรามีอารมณ์กรรมฐานที่คอยจับตาดูคอยอยู่กับมันเนี่ยสมาธิมันก็เกิดจิตมันก็เข้าที่กับอารมณ์กรรมฐานสติมันก็เตือนให้เราอยู่กับจิตให้จิตเนี่ยอยู่กับอารมณ์กรรมฐานสมาธิมันก็เลยเกิดขึ้นมาได้ในขณะเดียวกันการจะให้มีสติมาเตือนเราว่าเรามีอารมณ์กรรมฐานที่ต้องดูนะจิตต้องอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องมีสมาธิเหมือนกันความอ่าที่มีสมาธิตัวนี้แหละเป็นเหตุทำให้เราสามารถรับฟังอ่าหรือเตือนเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวที่เราต้องรู้ว่าจิตกับคนจิตก็อย่างหนึ่งสติก็อย่างหนึ่งสมาธิก็อย่างหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำงานร่วมกันนั่นเองถ้าเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเมื่อเกิดสมาธิแล้วเราก็จะไม่ได้ฝังลึกอยู่กับอ่าสมาธิได้สมาธิหนึ่งเขาเรียกว่า sinking into the อ่า concentration ใจที่มันสงบนิ่งนะเข้าไปเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือฝังอยู่ในความเป็นนิ่งของสมาธิคือแนบแน้นหรือว่าเข้ามันก็คล้ายๆกับว่าติดอยู่ในสมาธิในช่วงเวลานั้นถึงจะมีอารมณ์กรรมฐานเป็นแบ็กกราวด์ให้เราคอยเตือนเราอยู่ว่าเรามีอารมณ์กรรมฐานที่จะต้องอยู่กับมันนะ แทนที่จิตจะอยู่กับตรงนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีสติเตือนอยู่เสมอเนี่ยสติของเราเนี่ยกำลังมีมากขึ้นเป็นเหตุทำให้จิตของเราแทนที่จะอยู่กับอารมณ์เดียวกลายเป็นว่าเราสามารถรู้อารมณ์อื่นๆที่มันเกิดขึ้นด้วยสภาพธรรมจิตที่ไปรับรู้เรื่องอื่นๆโดยที่อายตนะภายนอกมากระทบ จิตมันก็ไปรับรู้อารมณ์อื่นๆช่วงเวลาที่จิตไปรับรู้อารมณ์อื่นๆก็คือเนื่องจากสติของเรามีกำลังมากถ้าสามารถขยายไปรู้อารมณ์เหล่านั้นได้เวลาที่ขยายไปรู้อารมณ์อื่นๆเราก็สามารถกำหนดได้ว่าอ่าจิตเนี่ยกำลังเป็นอะไรมันเนี่ยเรียกว่าจากที่เพียงแค่เกิดความสงบนะของจิตเรียกว่าสมาหิตังจิตตังในสติปัฏฐานสูตรในจิตตานุปัสสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสเอาไว้นะถึงภาวะแห่งจิตที่เกิดความสงบเมื่อจิตเกิดความสงบอย่างนี้เนี่ยสมาหิตังจิตตังนะครับก็คือจิต concentrate มากอะไรตรงนั้นสมาหิตังก็คือเป็นภาวะที่จิตมีความสงบนะเราไม่ได้อยู่กับในช่วงเวลาช่วงนั้นๆเท่านั้นแต่เราทำให้เกิดความมหคตังก็คือจิตที่มันกว้างใหญ่ไพศาลที่สามารถรู้สภาวะอื่นๆได้โดยที่เราไม่ยึดติดในสภาวะใดสภาวะหนึ่ง สภาวะใดก็ตามเกิดขึ้นปุ๊บเราก็สามารถกำหนดได้รู้ได้มีสติคอยเตือนเราให้กำหนดได้ปั๊บจิตเราก็จะไม่เป็นเพียงแค่narrow นะมันก็คือมันแคบอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งจิตกลายเป็นว่าสามารถรับได้ทุกอย่างแต่ไม่เอาสักอย่างรับได้ทุกอย่างแต่ไม่เอาสักอย่างนะ แต่ในขณะเดียวกันจิตของเราก็จะตื่นตัวอยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอในสมาธิที่เราเรียกกันว่าคณิกะสมาธิมันก็อยู่แอคทีฟอยู่ตรงนั้นมีความแข็งแกร่งในสมาธิที่เรามีอยู่แล้วก็มีตื่นตัวอยู่คือแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาสติของเราก็สามารถรับรู้ได้ทุกอย่างจิตของเราก็เลยถึงจะมีอารมณ์หลายๆอย่างที่มันมากระทบนะครับเกิดขึ้นสภาวะต่างๆเกิดขึ้นกำหนดได้ทันทีนั่นคือเหตุ
เป็นเหตุทำให้เรารู้ว่าจิตอย่างหนึ่งสติอย่างหนึ่งสมาธิอย่างหนึ่งเมื่อเราแยกแยะอย่างนี้ได้จิตอย่างหนึ่งสติอย่างหนึ่งสมาธิอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เรารับรู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยมันก็จะคนละอย่างกันอีกทีนี้นะมันคนละอย่างกันทีนี้นะเมื่ออันนั้นเป็นคนละอย่างกันแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่เราจะทำให้เราเห็นว่าอ่าจิตโดยสภาพธรรมก็คือเป็นอย่างเนี่ยสิ่งที่เรากำลังรับรู้ก็อีกอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้นๆเพียงแค่กำหนดรู้แล้วมันก็จะปล่อยไปนั่นเองดังนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำไปนะ เวลาที่เราทำไปอย่างนี้เราก็จะรู้มากขึ้นเราก็สามารถแยกแยะได้ทีละอย่างทีละอย่างช่วงเวลานั้นเราก็สามารถแยกได้ว่าอารมณ์กรรมฐานก็คืออย่างหนึ่งจิตที่ไปรับรู้ก็อีกอย่างหนึ่งสติที่กำลังตื่นตัวก็อย่างหนึ่งความสงบที่มันเกิดขึ้นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นก็เป็นอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เรากำลังได้ฟังมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นอารมณ์กรรมฐานก็คือเป็นอารมณ์ที่หรือว่าเป็นสภาวะที่ช่วยให้จิตของเราไม่ไหลไปในอดีตหรืออนาคตหรือว่าไหลไปตามกิเลสตามกระแสและในขณะเดียวกันก็คือการฟังธรรมะหรือว่ามีคนคอยแนะนำหรือนำนั่งสมาธิอยู่นี่ก็คือเราควรจะต้องเอาอันนั้นมาเป็นเพียงแค่กั้นไม่ให้จิตของเราไหลไปตามอารมณ์นั่นเองเราไม่ควรจะเอาอ่าเรา concentrate หรือเราเอาใจไปใส่ใจกับการทำการฟังธรรมะในช่วงเวลาที่เราปฏิบัติธรรมแต่มันเป็นเพียงแค่เป็นการกั้นไม่ให้ใจเราไหลไป เป็นการทำให้เราเห็นสภาวะในทุกด้านรอบด้านตลอดเวลาแล้วเราก็เกิดปัญญาเห็นแจ้งในเรื่องนั้นๆไปอันเรื่องนี้ก็คือเราสามารถฝึกได้ฝึกจนได้เห็นอย่างนี้อ่าตามสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันขณะเนี่ยอ่าเป็นอะไรที่ Amazing มากเป็นอัศจรรย์จริงๆ อัศจรรย์ที่เรากำลังค้นหาเนี่ยเช่นเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยไม่ต้องไปหาปาฏิหาริย์อย่างอื่นปาฏิหาริย์แท้จริงก็คือนั่งได้ในปัจจุบันขณะเนี่ยรู้ได้ในปัจจุบันขณะนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกตัวได้ทั้งหมดที่เรากำลังนั่งอยู่จิตที่กำลังตื่นตัวที่กำลังไปรับรู้อารมณ์อื่นๆเราสามารถรับรู้ได้เช่นลมหายใจเข้าออกหรือนาท้องที่พองยุบที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยเราสามารถอันนี้คืออัศจรรย์ จิตมันตื่นตัวสามารถรับรู้อารมณ์ต่างๆได้นะนี่คืออัศจรรย์นั่นเป็นเหตุที่แม้พระพุทธเจ้าท่านเองเนี่ยท่านไม่สรรเสริญเรื่องอาอิทธิปาฏิหาริย์แต่ท่านสรรเสริญเรื่องเทศนาปาฏิหาริย์พูดถึงเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยก็คือในทีฆนิกายในเกวัตสูตรเนี่ยพระสูตรที่น่าจะ11เนี่ยมีพราหมณ์ท่านปริพาชกท่านหนึ่งเขาไปถามพระพุทธเจ้า ว่าวัดนี้เนี่ยวัดของพระพุทธเจ้าเนี่ยวัดเนี้ยเนี่ยนะมีญาติโยมมากันเยอะแยะเลยคึกคืนดีมีปฏิบัติกันดีนะพระผู้มีพระภาคเจ้าน่าจะแสดงปาฏิหาริย์ถ้าแสดงปาฏิหาริย์เนี่ยแน่นอนคนก็จะมากันมากขึ้นหลั่งไหลมากขึ้นนะปริพาชกคนนั้นเนี่ยกราบทูลพระพุทธเจ้าตั้ง3 ครั้งพระพุทธเจ้าปฏิเสธทั้ง3 ครั้งและสุดท้ายเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสกับปริพาชกคนนั้นว่า การอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมีอยู่3 อย่างอย่างที่1ก็คืออิทธิปาฏิหาริย์1อันที่2ก็คืออ่ารู้นะ
และเจโตปริยญาณรู้วาระจิตของคนอื่นและอันที่3ก็คือเทศนาปฏิหาร3อย่างใน3ปฏิหารเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือว่าถ้าเป็นอิทธิปฏิหารเนี่ยก็คือสามารถแสดงให้1คนเป็นหลายคนหลายคนให้เป็น1คนสามารถบินได้สามารถเดินน้ำได้สามารถทะลุดินได้เนี้ยทำให้ขาวเป็นดำดำเป็นขาวได้อะไรเงี้ยเป็นต้นการแสดงอย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือว่าคนก็จะศรัทธาในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์กลุ่มหนึ่งก็อาจจะเกิดความศรัทธาเขาก็จะมาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะกล่าวหาได้ก็ทำให้เกิดเสื่อมศรัทธาได้เพราะฉะนั้นไม่ควรแก่การแสดงอันที่สองก็คือเจโตปริรู้วาระจิตของคนอื่นหรือว่าสามารถได้ยินเสียงคนอื่นหรือสามารถบอกอนาคตได้สามารถทักได้อะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็ปฏิเสธเหมือนกันท่านไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีท่านบอกว่ามีแต่ว่าท่านไม่ให้แสดงเพื่อให้เกิดหรือเพื่อให้เรียกศรัทธาชาวพุทธไม่ควรที่จะไปตามเรื่องราวเหล่านี้กลุ่มหนึ่งก็จะเกิดศรัทธาอีกกลุ่มหนึ่งก็จะทำให้เสื่อมศรัทธาได้เหมือนกันแต่ปฏิหารที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญนั่นก็คือเทศนาปฏิหารก็คือการแนะนำนั่นเองปฏิหารตัวนี้เนี่ยคือแนะนำก็คือให้รู้ว่าอะไรเป็นธรรมะเมื่อเราพิจารณาดูอะไรที่เป็นธรรมะเนี่ยในเทศนาปฏิหารที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนั้นก็คือว่าให้รู้ว่าทุกข์คืออะไรเหตุให้เกิดทุกข์นั้นคืออะไรและทุกข์นั้นจะดับได้ไหมทุกข์นั้นดับได้แล้วก็มีมรรควิธีการที่จะดับทุกข์นั้นได้แต่นี้กว่าจะรู้ความทุกข์ที่แท้จริงเราก็ต้องต้องมีความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรเป็นอะไรแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นในปัจจุบันช่วงเวลาเสี้ยววินาทีเกิดขึ้นปั๊บถ้าหากว่าเรากำหนดไม่ทันสติของเราไม่แข็งแกร่งพอจิตมันก็จะไปรับเสร็จก็เอาสัญญามาปรุงแต่งทันทีเมื่อเอาสัญญามาปรุงแต่งทันทีก็ถ้าหากว่าชอบใจก็จะเอามากอดเอาไว้ถ้าไม่ชอบใจก็พยายามเตะทิ้งไปความพยายามตัวนี้แหละก็คือไม่ประกอบด้วยความเข้าใจที่แท้จริงนั่นก็คือเกิดจากสติที่ไม่มั่นคงสติที่ไม่ตื่นรู้แต่ถ้าหากว่าเราฝึกมาอยู่เนื่องๆฝึกมาอยู่บ่อยๆเนี่ยแต่ละขณะที่อารมณ์มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายจิตเนี่ยสามารถไปรับโน้นมาได้แล้วปั๊บเนี่ยจิตสติของเรามาเตือนให้เรารู้ว่าโอ้อันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราสามารถกำหนดมันได้เมื่อกำหนดทันนั้นก็คือสมาธิเกิดและสมาธิเกิดแต่เราไม่ได้จมอยู่กับสมาธินั้นแต่กลับกลายเป็นว่าอกเปิดใจให้มันกว้างไพศาลรับรู้ได้แต่ไม่จมอยู่กับนั้นแล้วเราก็เข้าใจถึงว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นโอ้มันเป็นจุดเริ่มต้นอย่างนี้เองอันดับก็คือไม่ต้องไปหาที่อื่นที่เพื่อจะดับไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยคนอื่นให้มันดับตรงที่เรากำหนดทันปั๊บมันก็ไม่ขยายไปในรูปร่างอื่นๆเรื่องราวอื่นๆก่อนที่จะสัญญามาปรุงแต่งเราสามารถกำหนดทันแหละมันก็กลายเป็นว่าเห็นก็สักว่าเห็นเนาะได้ยินก็สักว่าได้ยินเนาะเป็นไปอย่างนี้มรรคมีองค์8เนี่ยทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นเลยเกิดจากความรู้ที่แท้จริงตามสภาพธรรมที่มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการฝึกสมาธิเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เป็นอัศจรรย์ที่ช่วยให้เราเนี่ยเห็นปาฏิหาริย์การอยู่ในปัจจุบันขณะ
ทั้งกายและใจและตื่นรู้อยู่เสมอและสามารถเห็นจิตเห็นใจเห็นแล้วก็รู้ว่าสมาธิเกิดสติตื่นตัวอยู่เสมอนั่นเองไม่หลงลืมนิวรณ์ไม่มาเกี่ยวข้องเราก็พ้นทุกข์นั่นก็เป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่านี่คือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเลยทีเดียวมันเป็นเหตุที่ทำให้เราเกิดความสงบจิตสงบใจเกิดความเบิกบานใจเกิดความโล่งใจนะชีวิตกลายเป็นมีความสุขเลยนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มีจิตศรัทธาในการฟังธรรมะปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็เลยอยากจะเล่าประสบการณ์เหล่านี้มาให้ฟังว่าฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะติดอยู่ในนั้นแต่เราอย่าไปติดในเรื่องการบรรยายหรือเรื่องนั้นๆแต่ช่วงเวลาที่เราฟังก็คือเอานั่นเป็นเพียงแค่กั้นเพื่อให้เกิดความสงบเพื่อให้เกิดความรู้ที่ชัดรู้ที่จริงเราสามารถแก้ปัญหาได้นั่นเองก็ขออนุโมทนานะก็พอสมควรแก่เวลาต่อแต่นี้ไปก็เป็นเวลาที่เราจะมาทำสมาธิกันนะก็ขอให้ทุกท่านวางธุระหน้าที่การงานนะถ้าเป็นไปได้ก็วางเสร็จแล้วก็มาดูแลเอาใจใส่รู้ตัวพร้อมน้อมจิตมาดูอารมณ์กรรมฐานของตนช่วงแรกก็ให้กำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนถ้าเป็นพองยุบก็ให้กำหนดรู้พองยุบเป็นระยะแรกหรือถ้าลมหายใจก็ให้รู้ลมหายใจถ้าเป็นบริกรรมภาวนาเอื่นๆก็ให้เอาบริกรรมภาวนาเอื่นๆให้เกิดสมาธินะอันนี้เมื่อเกิดสมาธิเราไม่ได้จมอยู่กันในสมาธินั้นก็คือต้องแผ่กระจายใจของเราให้ไปรับรู้เรื่องอื่นๆสภาวะอื่นๆที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นขออภัยก็ให้จิตตื่นตัวอยู่เสมอและสามารถกำหนดรู้สภาวะที่เข้ามาในนี้กำหนดรู้แต่ไม่เก็บเอาไว้รู้ชัดก็ปล่อยไปก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลา
บลปัตตาปัจเจกานันจะยังบลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันดาเมสัมปโสสัพพบุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภะวันตุเตแผ่เมตตากันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาพ้นตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาบาชาพ้นตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาพ้นตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีหัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเทอญสา